หลังจากที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียเสร็จสิ้นภารกิจที่เกาหลีเหนือก็ได้เดินทางต่อไปยังเวียดนามทันทีโดยคิมจองอึนผู้นำเกาหลีเหนือทำพิธีอำลาและส่งประธานาธิบดีปูตินอย่างสมเกียรติโดยท่านี้หนังสือพิมพ์หนานดันของเวียดนามก็ได้ออกบทความก่อนการเยือนเวียดนามของปูตินโดยปูตินชื่นชมเวียดนามว่าเรารู้สึกขอบคุณเพื่อนชาวเวียดนามสำหรับจุดยืนที่สมดุลต่อวิกฤตยูเครนและความปรารถนาของเวียดนามที่จะอำนวยความสะดวกในการค้นหาวิธีปฏิบัติเพื่อจัดการกับวิกฤตอย่างสันติทั้งหมดนี้สอดคล้องกับจิตวิญญาณโดยธรรมชาติในความสัมพันธ์ของเราสำหรับความสัมพันธ์ทางประวัติศาสตร์ที่เวียดนามมีกับรัสเซียนั้นความช่วยเหลือจากรัสเซียถือว่ามีบทบาทสำคัญในทางประวัติศาสตร์สงครามและการสร้างชาติของเวียดนามหลังสันติภาพกลับมาอีกครั้งนิทรรศการที่พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์การทหารเวียดนามซึ่งตั้งอยู่ใจกลางกรุงฮานอยทำให้เห็นได้ชัดว่าเวียดนามมองรัสเซียเป็นพันธมิตรได้ปฏิเสธที่จะเข้าร่วมการประชุมสุดยอดสันติภาพยูเครนเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาและงดเว้นการลงคะแนนเสียงในมติของสหประชาชาติเกี่ยวกับสงครามรัสเซียและยูเครนซึ่งมติต่างๆได้รับการสนับสนุนจากชาติตะวันตกเพื่อประณามรัสเซียดังนั้นการงดออกเสียงหมายถึงการไม่เข้าร่วมในการต่อต้านรัสเซียและนั่นก็คือการสนับสนุนรัสเซียขณะที่เอียนสตอรี่นักวิจัยอาวุโสจากสถาบันยูซอฟอิชักสถาบันผู้เชี่ยวชาญด้านการป้องกันและความมั่นคงในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้แสดงความคิดเห็นกับทาง CNN ว่าปูตินต้องการแสดงให้โลกเห็นว่าความพยายามของชาติตะวันตกในการแยกรัสเซียออกไปนั้นล้มเหลวและรัสเซียยังคงมีมิตรสหายอยู่ทั่วโลกรวมถึงในเอเชียด้วยนอกจากนี้รัสเซียยังถือเป็นผู้จัดหาอาวุธไปยังเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รายใหญ่ที่สุดมาเป็นเวลา2 ทศวรรษแล้วก่อนที่มูลค่าการค้าขายด้านกลาโหมของรัสเซียจะลดลงเนื่องจากการแข่งขันที่สูงขึ้นจากประเทศอื่นๆและภัยคุกคามจากการคว่ำบาตรของสหรัฐการเยือนครั้งนี้คาดว่าปูตินจะขอการสนับสนุนจากเวียดนามเช่นกันขณะที่เพจหันสารัฐโดยเจนอรุณรัตน์ได้วิเคราะห์ไว้อย่างน่าสนใจเช่นกันว่าการที่ปูตินเริ่มเยือนต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศที่ไม่ได้เป็นแกะดำของชาติตะวันตกอย่างเกาหลีเหนือหรืออิหร่านนับเป็นการแสดงให้เห็นว่าความพยายามโดดเดี่ยวรัสเซียนั้นเริ่มไม่ได้ผลและการเลือกที่จะมาเยือนเวียดนามถือเป็นยุทธศาสตร์ที่น่าสนใจเนื่องจากโจไบเดนผู้นำสหรัฐก็เพิ่งเดินทางมาเยือนเวียดนามเมื่อช่วงเดือนกันยายนปีที่แล้วอีกทั้งไบเดนยังพูดเองว่าสหรัฐจะยกระดับความสัมพันธ์กับเวียดนามให้มากขึ้นกว่าที่เคยเป็นมาเพื่อคานอิทธิพลของจีนในย่านเอเชียตะวันออกแต่หลังจากโจไบเดนกลับไปไม่กี่เดือนสีจิ้นผิงผู้นำจีนก็มาเองเลยจ้ามาเพื่อย้ำเตือนความสัมพันธ์จีนเวียดนามอันแน่นแฟ้นผ่านเครือข่ายอุดมการณ์พรรคคอมมิวนิสต์ที่ชาติตะวันตกไม่สามารถแทรกแซงได้ซึ่งใครจะคาดคิดว่าหลังจากไบเดนกับสีจิ้นผิงมาขิงกันเรื่องความซีกับเวียดนามไม่ถึงปีปูตินส่วนมากเป็นธุรกิจด้านพลังงานปิโตรเลียมและเหมืองแร่นอกเหนือจากนี้ยังมีชาวเวียดนามไปเรียนต่อและทำงานในรัสเซียกว่า 80,000 คนซึ่งการปรากฏตัวของผู้นำรัสเซียในเวียดนามก็เหมือนกับการประกาศไกลๆได้ว่าเวียดนามเป็นหนึ่งในพันธมิตรที่มีประโยชน์ร่วมกันได้และนั่นกลับทำให้สหรัฐอยู่ในสถานะอิหลักอิหลือใจพอสมควรเลยทีเดียวหลังจากที่ไบเดนอุตส่าห์บินไปเปิดก่อนถึงที่ว่าต่อไปนี้เวียดนามอยู่ในสถานะพันธมิตรหวานเจี๊ยบของสหรัฐโดยหวังใจว่าจะใช้ขานอำนาจจีนในย่านทะเลจีนใต้มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ